ชื่อว่าไทยใหญ่แต่กลับไม่อยู่ในประเทศไทยนะคะแค่นี้ก็ทำให้หลายคนตั้งคำถามแล้วนะครับว่าหรือจริงๆดินแดนนี้เคยเป็นของไทยมาก่อนหรือเปล่าเพราะถ้าไม่เกี่ยวกันเลยนะคะทำไมภาษาวัฒนธรรมและศาสนาถึงคล้ายกับไทยขนาดนี้หรือว่าเรากำลังเข้าใจประวัติศาสตร์จากชื่อที่ฟังดูคุ้นมากกว่าจากข้อเท็จจริงและเพื่อจะตอบคำถามนี้นะครับเราต้องเริ่มจากจุดเล็กที่สุดก่อนคำว่าไตไทยและฉานถูกใช้และถูกอธิบายอย่างไรในประวัติศาสตร์ก่อนจะตอบคำถามว่ารัชฉานเคยเป็นของไทยจริงหรือเปล่านะคะอาจต้องเริ่มจากคำเรียกก่อนเลยเพราะหลายครั้งความเข้าใจของเราเริ่มจากชื่อค่ะใช่ครับชาวไทยใหญ่เรียกตัวเองว่าไตหรือไทยซึ่งเป็นคำที่พวกเขาใช้มาตลอดไม่ได้เรียกตัวเองว่าฉานนะครับในอดีตราชสำนักอยุธยาเองก็รับรู้ถึงการมีอยู่ของคนกลุ่มนี้ในฐานะไทยใหญ่ เพื่อใช้เปรียบเทียบกับชาวสยามภาคกลางที่ถูกเรียกว่าไทยน้อยใช่ไหมคะใช่ครับนี่สะท้อนว่าสยามรับรู้ถึงความใกล้ชิดทางชาติพันธุ์และความแตกต่างภายในกลุ่มคนไทยตั้งแต่ช่วงเวลานั้นแล้วครับฟังแบบนี้หลายคนอาจรู้สึกว่าเราเป็นเครือญาติกันมาตลอดนะคะ ในเชิงภาษาและวัฒนธรรมใกล้เคียงกันจริงครับแต่ประเด็นสำคัญคือรัฐฉานมีพัฒนาการทางการเมืองของตัวเอง พวกเขาคงระบบการปกครองแบบเจ้าฟ้าต่อเนื่องมายาวนาน และแยกออกจากสยามอย่างชัดเจน จากตรงนี้แม้จะมีความใกล้ชิดทางภาษาและวัฒนธรรมมาก แต่รัฐฉานก็ไม่ได้พัฒนามาในฐานะส่วนหนึ่งของรัฐสยาม และจุดนี้เองครับที่ทำให้คำถามเรื่องรัฐฉานคือของไทยจริงหรือไม่ ต้องถูกมองใหม่ แยกระหว่างความเป็นเครือญาติออกจากความเป็นรัฐอย่างชัดเจน ถ้าอย่างนั้นนะคะคำถามต่อมาก็คือในเมื่อรัฐฉานไม่ใช่รัฐเดียวกับสยามแล้วทำไมสยามถึงพยายามจะขยายอำนาจเข้าไปถึงรัฐฉานนะคะต้องอธิบายบริบทก่อนนะครับว่าในยุคจารีตความสัมพันธ์ระหว่างสยามกับรัชฉานโดยเฉพาะเมืองเชียงตุงไม่ได้เป็นแบบเส้นเขตแดนตายตัวเหมือนปัจจุบันแต่เป็นความสัมพันธ์แบบระบบมณฑลหรือมันดาล่าที่อำนาจลื่นไหลและทับซ้อนกันได้แปลว่าอำนาจของแต่ละฝ่ายไม่ได้ชัดเจนเป็นเส้นเดียวใช่ไหมคะใช่ครับบางช่วงรัชฉานก็มีความสัมพันธ์กับสยามบางช่วงก็เอ็นเอียงไปทางพม่าหรืออำนาจอื่นขึ้นอยู่กับจังหวะทางการเมืองในแต่ละยุค แต่ก็มีช่วงหนึ่งนะคะที่สยามพยายามขยายอำนาจเข้าไปในรัฐฉานอย่างจริงจังใช่ครับ ในสมัยรัชกาลที่ 3 และรัชกาลที่ 4 สยามมีการทำศึกกับเชียงตุงถึง 3 ครั้ง โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างอิทธิพลเหนือรัชฉานให้ชัดเจนมากขึ้น แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพราะอะไรคะ ปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งคือข้อจำกัดด้านภูมิประเทศ พื้นที่รัฐฉานเป็นภูเขาสูงชัน เส้นทางคมนาคมยากทำให้การเคลื่อนกำลังและการสนับสนุนจากส่วนกลางเป็นไปได้ไม่สะดวกนัก ซึ่งก็เป็นเงื่อนไขที่ไม่เอื้อกับกองทัพจากที่ราบ ใช่ครับ และอีกปัจจัยหนึ่งคือการตอบสนองจากชาวเมืองในพื้นที่ ชาวรัฐฉานจำนวนมากไม่ได้เปิดรับการเข้ามาของกองทัพสยาม และมีการต่อต้านเกิดขึ้น ตรงนี้ทำให้เห็นชัดเลยนะคะว่า ความเป็นคนเชื้อชาติไทยเหมือนกัน ไม่ได้หมายความว่าจะมีเป้าหมายทางการเมืองเหมือนกัน ถูกต้องครับ เหตุการณ์เหล่านี้สะท้อนว่าอัตลักษณ์ทางชาติพันธุ์ไม่ได้แปลโดยอัตโนมัติว่าผู้คนจะต้องการอยู่ภายใต้การปกครองเดียวกัน และจากจุดนี้เองครับ เราจะเริ่มเห็นว่าเมื่อโลกเข้าสู่ยุคอาณานิคม เส้นเขตแดนแบบใหม่ได้เข้ามากำหนดความสัมพันธ์ระหว่างสยามกับรัฐฉานไปอีกขั้นหนึ่งเลย หลังจากช่วงที่สยามกับรัฐฉานมีความสัมพันธ์แบบลื่นไหลนะคะ จุดเปลี่ยนสำคัญจริงๆ น่าจะเกิดขึ้นตอนที่อังกฤษเข้ามามีบทบาทในภูมิภาคนี้ ใช่ครับ เมื่ออังกฤษเข้ายึดครองพม่า เขาได้กำหนดสถานะของรัฐฉานให้เป็นรัฐในอารักขา ซึ่งต่างจากพม่าที่ถูกปกครองเป็นเมืองขึ้นโดยตรง แปลว่ารัฐฉานไม่ได้ถูกจัดการในรูปแบบเดียวกับพม่าใช่ไหมคะ ใช่ครับ อังกฤษยังคงยอมรับอำนาจของเจ้าฟ้าให้ปกครองตนเองในระดับหนึ่ง ภายใต้การกำกับของอังกฤษ ตรงนี้ดูเหมือนรัฐฉานยังคงมีพื้นที่ของความเป็นตัวเองอยู่บ้างนะคะ ใช่ครับ แต่จุดเปลี่ยนที่สำคัญมากจริงๆ เกิดขึ้นตอนการปักปันเขตแดนสมัยใหม่ระหว่างสยามกับอังกฤษในช่วงพศ 2436 ถึง 2437 ซึ่งเป็นการใช้หลักสันปันน้ำในการลากเส้นเขตแดนใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ เส้นเขตแดนแบบใหม่นี้เป็นเส้นที่ชัดเจน และต่างจากโลกเดิมที่อำนาจเคยทับซ้อนกันได้ แล้วในกระบวนการนี้สยามมีท่าทีอย่างไรคะ สยามยอมรับเส้นเขตแดนดังกล่าว และไม่ได้โต้แย้งสิทธิเหนือรัฐฉานมากนักเมื่อเทียบกับกรณีลาว เนื่องจากสยามเองก็รับรู้ว่าอิทธิพลเหนือรัฐฉานเบาบางกว่าพื้นที่อื่นมาก
เส้นแบ่งนี้เลยไม่ได้เป็นแค่เรื่องแผนที่ แต่กระทบถึงผู้คนโดยตรงเลยนะคะ ใช่ครับ เส้นเขตแดนสมัยใหม่นี้เองที่เปลี่ยนสถานะของชาวไทยใหญ่ จากเดิมที่เคยถูกมองว่าเป็นเครือญาติ กลายเป็นคนอื่นหรือคนต่างสัญชาติตามกฎหมายของรัฐชาติ และนี่คือจุดสำคัญครับ เพราะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับรัฐฉานไม่ได้ถูกกำหนดด้วยเส้นเขตแดน และกฎหมายของรัฐสมัยใหม่ หลังจากที่รัฐฉานถูกแยกออกจากไทยด้วยเส้นเขตแดนสมัยใหม่นะคะ ก็มีช่วงหนึ่งที่รัฐฉานกลับมาอยู่กับไทยอีกครั้ง ใช่ครับ ช่วงนั้นคือสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม ในบริบทของสงครามโลกครั้งที่ 2 ตรงนี้หลายคนอาจไม่ค่อยรู้ว่าไทยเคยได้พื้นที่รัฐฉานกลับมาอยู่กับตัวเองจริงๆ ใช่ไหมคะ ใช่ครับ รัฐบาลไทยในเวลานั้นผนวกรัฐฉานบางส่วน คือเชียงตุงและเมืองพาน เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของประเทศในชื่อว่าสหรัฐไทยเดิม ชื่อฟังดูยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ เหมือนเป็นการรวมพี่น้องกลับบ้าน ในเชิงอุดมการณ์ก็เป็นแบบนั้นจริงครับ แนวคิดหลักคือการรวมชนเผ่าไทย เพื่อสร้างความเข้มแข็งของรัฐ แต่พอเกิดขึ้นจริงในพื้นที่ มันเป็นแบบที่รัฐไทยคิดไว้ไหมคะ ไม่ทั้งหมดครับ ในสายตาของชาวไทยใหญ่จำนวนมาก การเข้ามาของกองทัพไทยไม่ได้ถูกมองว่าเป็นการกลับมาของพี่น้อง แต่ถูกมองว่าเป็นอำนาจจากภายนอกอีกชุดหนึ่งใช่ไหมคะ ใช่ครับ แม้จะใช้ภาษาเดียวกัน หรือมีวัฒนธรรมใกล้เคียงกัน แต่ประสบการณ์ของผู้คนในพื้นที่ไม่ได้สอดคล้องกับอุดมการณ์ของรัฐไทยในเวลานั้น ฟังดูเหมือนว่าคำว่ากอบกู้แผ่นดินไทย อาจเป็นเรื่องของรัฐมากกว่าเรื่องของคนในพื้นที่นะคะ ใช่ครับ และช่วงเวลานี้ก็อยู่ได้ไม่นาน เมื่อญี่ปุ่นพ่ายสงครามในปีพุทธศักราช 2488 ไทยจำเป็นต้องส่งคืนพื้นที่รัฐฉานให้แก่อังกฤษ เพื่อรักษาสถานะของประเทศในเวทีระหว่างประเทศ ถูกต้องครับ และนั่นทำให้ช่วงสหรัฐไทยเดิมกลายเป็นประวัติศาสตร์ช่วงสั้นๆ ที่ไม่ค่อยถูกพูดถึงในไทย เหมือนเป็นช่วงเวลาที่รัฐไทยเองก็ไม่ค่อยอยากหยิบมาเล่าใช่ไหมคะ ใช่ครับ เพราะมันสะท้อนว่าอุดมการณ์ของรัฐกับความรู้สึกของผู้คนในพื้นที่ไม่ได้เดินไปในทิศทางเดียวกัน และจากจุดนี้เองครับ รัฐฉานก็ถูกวางบทบาทใหม่ ไม่ใช่ในฐานะดินแดนที่จะผนวก แต่ในฐานะพื้นที่ที่มีความหมายในบริบทความมั่นคงของยุคต่อมา หลังสงครามโลกครั้งที่2อะค่ะ ดูเหมือนว่าผู้นำไทยใหญ่จะต้องตัดสินใจครั้งสำคัญมากเกี่ยวกับอนาคตของตัวเอง ใช่ครับ ในปีพศ 2490 ผู้นำไทยใหญ่เลือกลงนามในสัญญาปางหลง ซึ่งเป็นการรวมตัวกับพม่าแบบชั่วคราวใช่ไหมคะ ใช่ครับ เป้าหมายหลักคือรวมพลังกันเรียกร้องเอกราชจากเจ้าอาณานิคม แต่มีเงื่อนไขสำคัญมากคือ สิทธิในการแยกตัวเป็นเอกราชได้หลังครบ 10 ปี แปลว่าจริงๆ แล้วไทยใหญ่ไม่ได้ตั้งใจจะรวมกับพม่าแบบถาวร ถูกต้องครับ เป้าหมายของไทยใหญ่คือการปกครองตนเองอย่างอิสระ ไม่ใช่การรวมกับไทยหรือพม่าในระยะยาว แต่สุดท้ายสิ่งที่ตกลงกันไว้ก็ไม่ได้เป็นไปตามนั้นใช่ไหมคะ ใช่ครับ เมื่อรัฐบาลทหารพม่าฉีกสัญญาปางหลง สิทธิในการกำหนดอนาคตของไทยใหญ่ก็หายไป และจากจุดนั้นเองจึงนำไปสู่สงครามกู้ชาติของไทยใหญ่ที่ยืดเยื้อมาจนถึงปัจจุบัน หลังจากที่เกิดสงครามกู้ชาติของไทยใหญ่นะคะ ดูเหมือนว่าท่าทีของรัฐไทยต่อรัฐฉานก็เริ่มเปลี่ยนไป ใช่ครับ ในช่วงประมาณ พศ 2491 ถึง 2531 ซึ่งเป็นช่วงสงครามเย็น รัฐไทยไม่ได้มองรัฐฉานในฐานะดินแดนที่จะผนวกอีกต่อไป แต่มองในบทบาทแบบไหนแทนคะ มองรัฐฉานเป็นพื้นที่กันชน เพื่อสกัดกั้นอิทธิพลคอมมิวนิสต์ที่กำลังขยายตัวในภูมิภาค ตรงนี้เองที่ทำให้ไทยยอมผ่อนปรนบางอย่างใช่ไหมคะ ใช่ครับ ไทยยอมให้กองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่รวมถึงกลุ่มต่างๆ และขุนสาอาศัยอยู่ตามแนวชายแดน เพื่อทำหน้าที่เป็นแนวป้องกันภัยด้านความมั่นคง แปลว่ารัฐฉานถูกมองว่ามีคุณค่าในเชิงยุทธศาสตร์ มากกว่าการเป็นส่วนหนึ่งของไทย ถูกต้องครับ นโยบายแบบนี้ทำให้รัฐฉานถูกคงสถานะไว้ ในฐานะพื้นที่ภายนอก ที่มีประโยชน์ทางความมั่นคง มากกว่าจะถูกรวมเป็นส่วนหนึ่งของไทยอย่างสมบูรณ์ ถ้ามองภาพรวมทั้งหมดนะคะ จะเห็นว่ารัฐฉานไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แบบเป็นของใครหรือไม่เป็นของใคร ใช่ครับ ในแต่ละช่วงเวลารัฐฉานถูกมองต่างกันไป ทั้งในฐานะเครือญาติ พื้นที่ยุทธศาสตร์ หรือพื้นที่นอกกรอบของรัฐไทย แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันตลอดคือชาวไทยใหญ่ต้องการกำหนดอนาคตของตัวเอง ถูกต้องครับ และนี่อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมเรื่องของรัฐฉานไม่ค่อยถูกเล่าอย่างครบถ้วน เพราะมันไม่ใช่ประวัติศาสตร์ของการได้หรือเสีย แ
แต่เป็นประวัติศาสตร์ของการเลือกและข้อจำกัดในแต่ละยุค ถ้าชอบบทสนทนาแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจและกดติดตามช่อง อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะ